สวัสดีค่ะวันนี้หลียานยนต์จะพามารีวิว Yamaha NMAX Tech Max กันค่ะอย่างแรกเลยถึงตัวรถจะดูใหญ่แต่เวลาขี่จริงคล่องตัวมากจะวิ่งในเมืองหรือวิ่งต่างจังหวัดก็คล่องตัวสุดๆส่วนเรื่องประหยัดน้ำมันไม่ต้องเป็นห่วงเลยเติมทีเดียวใช้ได้หลายวันแน่นอนส่วนเรื่องความแรง NMAX คันนี้ก็ตอบโจทย์มาพร้อมระบบ YECVT สามารถเลือกโหมดขับขี่ได้อีกหนึ่งจุดที่ลูกค้าชอบมากที่สุดคือเบาะกว้างนั่งสบายขี่ไกลไม่เมื่อยแน่นอนบอกได้เลยว่าครบจบในคันเดียวได้ทั้งความคล่องตัวประหยัดสปอร์ตทันสมัยลูกค้าท่านไหนที่สนใจสามารถเข้ามาที่หลียานยนต์ได้เลยรับรองว่า Yamaha NMAX มันเปลี่ยนโลกแน่นอน